สวัสดีครับคลิปนี้มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แนะนำสิ่งที่ผมคิดว่าดีกว่าและผมก็ใช้อยู่นะท่านใดที่ใช้กล้องวงจรปิด12โวลต์หรือว่าพวกเราเตอร์หรืออุปกรณ์อื่นๆที่ใช้อะแดปเตอร์12โวลต์1แอมป์1.5แอมป์2แอมป์หรือน้อยกว่าก็ได้นะครับสามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้นะเป็นวิธีเลือกนะผมเลือกซื้ออะแดปเตอร์มือ2มาอย่างที่เห็นผมใช้อะแดปเตอร์ของกล้องวงจรปิดซึ่งปกติมันแถมมามันเสียง่ายมันร้อนด้วยนะครับสัมผัสดูรู้เลยว่าอุ่นๆถึงร้อนนะก็ถ้ามีใครใช้แล้วเสียแนะนำให้ซื้อตัวที่เป็นคุณภาพยี่ห้อดังๆมือ2ดีกว่าอย่างเช่นตัวนี้ผมซื้อยี่ห้อฝรั่งมานะโมโซนะครับ12โวลต์2แอมป์ตัวเนี้ยใช้ดีมากเวลาผมใช้เต็มๆไม่ร้อนเลยผมใส่กับตัวเราเตอร์แบตเราเตอร์2ตัว3ตัวที่ผมใช้อยู่กล้องวงจรปิดก็ได้ถือว่าเยี่ยมวิธีนี้ใช้ดีนะครับอย่างตัวนี้ก็12โวลต์2แอมป์นะอย่างที่เห็นแล้วก็ตัวนี้ผมก็ซื้อมาเพิ่มเหมือนกันนะครับ12โวลต์ 1.5 แอมป์ก็ได้เหมือนกันกรณีที่ไม่ใช่กล้องวงจรปิดหรือจะเป็นพวกเราเตอร์ตัวนี้กินไฟ12โวลต์1แอมป์ตัวนี้กินไฟ12โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์แถมที่อุปกรณ์ผมเสียผมก็เก็บเอาไว้ถือว่าดีมากเลยนะตัวนี้แถมมากับตัวเราเตอร์นะครับก็เก็บไว้ใช้งานใช้ได้หมดเลยนะถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าของคุณเป็น12โวลต์1แอมป์แบบนี้นะครับ12โวลต์1แอมป์ก็เอา12โวลต์2แอมป์มาใส่ได้12โวลต์ 1.5 แอมป์ตัวนี้ก็สามารถเอามาเสียบได้วิธีใช้งานให้เช็คที่โวลต์นะ12โวลต์เท่ากันคุณสามารถเอาอะแดปเตอร์ที่มีแอมป์มากกว่าไปเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินแอมป์น้อยกว่าได้อย่างเช่นตัวเราเตอร์ตัวนี้12โวลต์1แอมป์คุณสามารถเอาอะแดปเตอร์12โวลต์2แอมป์12โวลต์ 1.5 แอมป์หรือเท่ากันก็ได้12โวลต์1แอมป์ก็ใช้ได้นะครับก็คืออะแดปเตอร์แอมป์มากกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เสมอโดยส่วนใหญ่เครื่องใช้ไฟฟ้าจะดึงแอมป์น้อยกว่าอะแดปเตอร์อยู่แล้วเขาเผื่อมาให้นะครับแต่คุณจะไม่สามารถเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ดึงแอมป์มากกว่าอะแดปเตอร์ได้ถ้าคุณเอาไปเสียบอะแดปเตอร์เขาจะจ่ายไฟไม่ถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณจะไม่ทำงานนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ตัวนี้แอมป์คือ 1.5 นะผมก็สามารถเสียบแบบนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เขาต้องการแอมป์อยู่ที่ตรงนี้12โวลต์1แอมป์นะครับก็สามารถเอา12โวลต์2แอมป์มาเสียบได้เลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้12โวลต์2แอมป์ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับผมเสียบอะแดปเตอร์ตัวนี้ไปทางซ้ายมือแล้วก็จะเอาแจ็ค 5.5 ตัวนี้มาเสียบนะครับแจ็คมาตรฐาน 5.5 มิลเสียบลงไปแบบนี้เลยสังเกตดูตอนที่เข้าชาร์จจะเป็นสีเขียวนี่นะครับไฟเข้าปกตินะเริ่มชาร์จแบตเตอรี่แล้วนะครับตัว D-Link Router ตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวไม่ต้องห่วงครับใช้ดีมากนะครับตัวนี้ผมซื้อมาเพิ่มนะเนี่ยคุณก็สามารถซื้อตามผมได้ตัวนี้เป็นล็อตใหม่ที่ผมซื้อมาจะเอามาสำรองแล้วก็เอามาเปลี่ยนด้วยตัวนี้เป็นหัวเว่ยหมดเลยหัวเว่ยอะแดปเตอร์เสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับแล้วก็จ่ายไฟออกที่12โวลต์2แอมป์แม็กหมายความว่าเอามาเสียบกับอุปกรณ์ได้ทั้งหมดที่ผมมีเลยนะครับส่วนใหญ่กินไฟอยู่ที่12โวลต์1แอมป์ 1.5 แอมป์หรือไม่ก็กล้องวงจรปิดตัวใหญ่ๆหน่อยก็ต้องการ12โวลต์2แอมป์ก็ใช้ได้หมดนะครับผมชอบซื้อแบบเนี้ยมันสแปร์ตัวนี้อยู่ที่50กว่าบาทเองนะไม่เกิน80แล้วแต่ร้านแล้วก็โค้ดส่วนลดนะครับผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปสามารถที่จะซื้อตามได้เลยคลิปนี้เอามาแนะนำนะครับเป็นความรู้ให้นะส่วนตัวแล้วไม่แนะนำให้ซื้อพวกหน้าตาแบบนี้นะแบบนี้พอใช้ไปแล้วมันจะร้อนนะครับอย่างเช่นอันเนี้ย12โวลต์ DC 1แอมป์ลองได้เลยใช้ไปสักพักมันจะร้อนบางทีถึงแม้ว่าอุปกรณ์ของคุณเนี่ยต้องการ12โวลต์1แอมป์ถ้าคุณใช้หัวชาร์จตัวเนี้ยคุณภาพต่ำมันจะร้อนสัมผัสได้เลยวันร้อนพอใช้ไปนานๆเนี่ยอุปกรณ์มันจะเสื่อมแล้วมันจะเสียเร็วนะครับไม่แนะนำพวกอย่างเงี้ยถึงแม้จะเป็นสินค้ามือหนึ่งก็ไม่ควรใช้ผมแนะนำเป็นมือ2ถูกๆแบบเนี้ยตัวนี้จำได้ว่าซื้อมา60บาทนะครับแล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ55บาทบางร้านขายประมาณ80นะครับก็เอามาแชร์ไว้ให้เป็นความรู้นะครับหรืออยากให้ทดสอบอะไรก็พิมพ์คำถามเอาไว้เดี๋ยวจะทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ